ในวันละนี่บวชจีหลวงพ่อก็จะบวชให้แล้วค่ะก็เดินหน้าละบวชได้แล้วนึกมันเราอยากกลับไปแล้วทำไมล่ะจะลุงอย่างแต่พวกโอบาตั้งทีมีการคุกกันคนจุดต่างอนาจารกันไม่ยุติเดียวท่านลูกเจ้าลุงดิกกันคนผีเผือนทุกหลากแล้วละใครเป็นผู้ที่จุดกล้าลูกสาวลุงดิกล่ะในปานบักพวกคนยัยเบ๋แล้วทำไมที่ไม่เอาเรื่องมันล่ะอยากเอาเรื่องมันกันละเนอะแต่ว่ามันมาพูดคู่ไว้ว่าถ้าลุงทำเรื่องเนี่ยมันนี่หลักยิงเลยมั้งเลยมั้งลุงเลยไม่กล้าทำพอดีมันป่าลูกเจ้าของลุงไปไหวคืนแล้วปล่อยให้กลับพอลูกกลับมาตึ้งลุงทำมันปั่นรื้อมั้งอะลูกว่าไม่พื้นกันปัดรางมันไปด้วยยำแหม่มมันนึกหมดแล้วนะค่ะแล้วลุงมาตุระอะไรบ้างล่ะลุงก็ไม่ใจรู้มาตุระได้ก็มาเพื่อนก่อนนี่คุณมาดนแล้วคุณมาดนไม่เจอกับคุณดารุณีเหรอคุณดารุณีก็เพิ่งออกไปจากวัดทำไมที่จะไม่เจอก็เพราะเจอน้องนีนะที่ฉันจึงมาหาแกอีนางดวงแกน่ะรู้สึกว่าเลวขึ้นมามากแกทรยศกันทั้งพี่ทั้งน้องพี่ชายก็แกเถื่อนอุทัยไปปล้นบ้านของเรายิงพ่อเราขาดทะลุแล้วก็ฆ่าผู้ใหญ่จันพ่อของมานิดถึงตายทีนี้แกมาเป็นคนชายน้องสาวของฉันภายในวัดบางอารามแกกลับมาเป็นผู้หญิงทรยศอีกยุยอนพระภายในวัดบางอารามไปขับไล่น้องสาวของฉันให้ออกจากวัดยุยอนชาวบ้านในชนกันด่าว่าน้องสาวของฉันอย่างสาดเสียเตะเสียน้องสาวของฉันหน้าไม่ด้านมาอย่างแกหรอกอีนางน้องนางตัวแกไม่นางทรยศนี่คุณมาดนทำไมที่คุณจะต้องมาใส่ร้ายฉันแบบนี้ล่ะหยุดดีกว่านางดวงแกไม่เพราะแกคนเดียวน้องสาวของฉันจะต้องได้แต่งงานกับพระวงศ์นรินทร์อีนางทาสดูสิการหลงหลำทำไมพี่จะต้องใส่ร้ายดวงแกแบบนี้ล่ะพิษเลววันทุกวันสุมาใส่ร้ายดวงแกอีตานี้ไม่จำโรเรื่องก็ไม่จำโอโรมันหงเจ้ามึงว่าเจ้าตึ้งเติ้นตึ้งมุงก้าวไหวพระนุจัดเรื่องของมันเรียบแต่นักซื้อแต่น้องมึงก็โดบาทก็เล่กันมัดแล้วน้องล่วงนาดินกันเล่อาจารย์กันเล่กูกันเอ็นลูกโตกันเอ็นเดี๋ยวอีจิ้มมาพออีจิ้มไม่แก่ความบ้าควันเลยไม่ต้องวายแต่ทุกมาฮอกไซลันดอกแกมีทุกเรืออีท่านี้ไม่จำโอโรมันดองมึงดิโลว่าเลวโปรยจิ้มกูนะหมอกใจเท่านี้โปรยไม่จำโอโรดิโลนี่หลวงพ่อจะพาดวงแขกกลับไปบ้านแล้วพ่อไปตะกัวเลยมันไปแต่ถ้ามันไม่ไปอย่าพามันไปก็ผมพาที่หลวงพ่อไม่ไปก็ผมพาเพราะมันเป็นคนใช้ในบ้านของผมพ่อแม่ของมันเป็นหนี้เป็นสินพ่อผมอยู่ทีนี้มันต้องมาทำงานแทนหนี้สินที่พ่อเขามาติดกลางพ่อผมอยู่ก็ติดกันเท่าไรที่ต้องเอาเด็กมาจ่ายตังค์ทางฮะกดย้ายก็ติดกันแต่กดย้ายในเรื่องไรของเด็กนะอันนี้มันเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของพระฟังอยู่กันเหรอตัวใหญ่ไส้ปลาอื่นได้นะอย่ามาใหญ่ไส้ปลานี้นะคุยบอกกันนะน่าดูเลยรูปโตจริงเลยพอล่วงนั้นนั้นแต่โอ้งมันนี่กูไม่ยุ่งกับแม่น้าบันนั้นนะที่ยิงอีแทงกันไม่รู้นะความบ้ากันต้อยกูไม่เอาพืชต้อยยากนี่ถ้าเป็นมวยเป็นไรต้อยกันร่องยกแล้วไม่รู้หน้าก็อยู่ไหนฮะไม่พบในนางก็พื้นนายแล้วรูปมัดนักนั่นกันเลยอยู่ไอ้เทพก็ว่าไอ้เทพมึงมัดปนนั้นนะแต่ผมว่าในตั้งที่ดีลงแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับก็ดีว่าหลวงพ่อที่เหลือดวงแกด้วยกันอยากให้ดวงแกติดมือมันไปนะหลวงพ่อช่วยๆตะละคำว่าลั่นปลอดภัยทุกอย่างตะล่วงล้ำยังไงใจเห็บแบบอยู่พันนี้ให้ลั่นเจ็บใจได้เลยเล่ที่ว่าพระล่วงล้ำนี่โทษคนไม่โทษคนผมว่าในตั้งที่ดีอย่าไปยุ่งตะล่วงล้ำนี่มันเป็นเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของพระเราตื้อเบกก้าวางเจ้ยไม่ยินดีไม่ยินได้ดีว่านี่หลวงถ้าล่วงต้องพูดพนันการุณาล่วงต้องไปพูดให้ไกลมือพ้นนักกิจไปล่วงไปก็โตนะที่เราพ้นไม่เตียวไหวไปเตียวโตก็ฟันล่วงก็ไม่ใส่จับอยู่แล้วนี่พระนะชาวบ้านตกตุกได้ยากพระตื้อเบกก้าวางเจ้ยไม่ยินดีไม่ยินได้
แต่ตาชาวบ้านก็รวมมั่วกับตื้อเบก้าวางช่วยไม่ใส่บาทหรือปลาแตกเหลือได้พอมีตั้มเลยดิอ๋อลูกต้องพูดวันนั้นไม่ถูกคดีเด็กก็มาอยู่ในวัดนี้ถ้าไม่พึ่งพลาเลยพึ่งใครถ้าพลามาช่วยเลือดแล้วก็ได้ช่วยคดีล้านดวงแก้เด็กดีตายนี่คุณนึกตึงหลงล้านเราเลยพี่เด็กดีปนีถ้าติดมือเพราะงั้นมันตกเป็นเยอะกรรมอารมณ์ไม่พกเร็วตามปนีจ้องซาดอนาคตของเด็กแม่ลงตกไปตามดิเลยผมถ้าคุณพูดประเด็นคุณไปพูดอะไรไปพบมาไปให้ดูนะคุณไม่รู้ก็คุณไปได้พอนะเพราะมีรู้เองถ้าปนันกับผมอย่าแรงมันถ้าคุณไม่แรงได้ดีคุณไม่จับตัวคุณอ๋อนี่คนที่เอาเปรียบคนทุกตุราเล่นก็ไปพึ่งชาวบ้านนะเพ่เวลาชาวบ้านเดือดร้อนนี่พึ่งปลาตื้อเบก้าบางเชยมาตบเหมือนกันหมดบอกว่าผมไม่แรงแล้วนะว่าไงแม่ดวงแขจะต้องการจะพาแกไปเดี๋ยวนี้จะไม่ไปหรอกค่ะจัดการขุดผ้ามาเถอะเลยดิเพื่อนพูดไปเสียเวลาเปล่าๆเราจะมาโดนฟังงัดต้นรู้สึกว่าไม่พอจริงมาโดนฟังงัดเพราะรู้สึกว่าไม่พอจริงเหมือนจะกล้าชีวิตได้สักไกลฟังเสียงพระที่เสียงตาไม่พอใจต้องกระไปชุดกลางดวงแก้เจ้าบาโดโอ้จริงกูมายุ่งกูไปก่อนแล้วว่าไงไม่รู้แกฮะฉันบอกว่าฉันจะพาแกไปกับฉันเดี๋ยวนี้ไม่ไปหรอกค่ะไปก็ฉันพาไม่ไปก็ฉันพามาพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อนี่มันเรื่องของชาวบ้านหลวงพ่อมันเป็นเรื่องของพระในทางที่ดีหลวงพ่อจะต้องติดตามไปเตือนค่ะถ้าคืนติดตามไปผมจะไม่รับรองความปลอดภัยในชีวิตของหลวงพ่อลาก่อนที่หลวงพ่อรอบต้องไปบอกพระทุกองค์ในวัดได้ดูหัวไปบอกว่าลาดดวงแก้โชคหลังจะเร็วไปเร็วจะพาฟันมาพร้อมแล้วกันถ้าพระขึ้นไม่รู้คนต่อไปในวันข้างหน้าวัดบางอารามชาวบ้านต้องจริงจังร้องกันแน่ที่วัดพระบอกว่าอย่าตามมาหลวงพ่อกลับไปที่กลับไปจะเล่นปืนกันแต่ปลาไม้ปืนเลยมาควันโลกเลือกล่างกันดีว่ามาได้อย่าเล่นปืนนะเอายิงมาก็ได้ไม่รู้ความยิงมากูกับกูเจอตู้กับกูคนไหนหูเหมือนกันนี่ก็พยายามมากันดีตายลูกหลานมาเป็นโคใจมันร้ายมากดวงแขนอาตมาเป็นพระเป็นสงฆ์อาตมาช่วยเหลืออะไรเธอไม่ได้หรอกแต่อาตมาจะติดตามไปดูเหตุการณ์ของเธอทุกระยะนะดวงแขนนักการอยากจะมาล้างทิ้งไหนวะจาโรบาไปบอกนิ่งไต่โอ้บอกโอบาปนิมต้องไต่โอ้มาล้างทิ้งไหนวะอย่าพลาดไปอย่าพลาดไปอย่าบุกเข้าไปลงน้ำต้อยมาเสียอย่าเข้าไปตะลงน้ำยิงตัวมันอยากว่าต้องเดินแปดจุนต้อยมาเสียลงน้ำอย่ามาย่อพอล่วงอย่ามาย่อเลยโอ้ยพอล่วงต้องมาเพื่อนวันนี้มาเพื่อนคู่ควันวันไหนตายฉันเหนื่อยไปไม่ไหวแล้วมา
ออุทัยเสือนุ้ยและเสือเท่งลบหลีกเจ้าหน้าที่ก็มาอาศัยอยู่ในกลางป่าได้ยินเสียงปืนดังมากเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่จะต้องต่อสู้กับพวกโจรคิดจะหลีกหนีเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ใช่เรื่องของตนนี่ลุงเสียงปืนมันดังมากนะลุงนะน่ากลัวเจ้าหน้าที่จะต้องต่อสู้กับพวกโจรแน่ยิงกันจังเสียเสียงปืนแค่ดังผมว่าน่าเป็นปืนเจ้าหน้าที่ต้องเป็นปืนดามาให้โรเพื่อว่าปืนดามาเป็นดังเน้นในทางที่นี้ผมว่าเราลบลีกกันก่อนดีว่ากับผมไม่ใช่เรื่องของเราใกล้ที่ลุงเราลบลีกกันก่อนดีกว่าถ้ามันมาทางนี้เราจะไม่ปลอดภัยลีกไปที่ก่อนดีไม่ลุงแจ้งลีกกันดีว่ากับไม่ใช่เรื่องของเราไปด้วยฮะไม่ใช่ปืนเจ้าหน้าที่แต่นั่นแหละลุงผู้หญิงก็ขอความช่วยเหลือผู้หญิงจะต้องอยู่ในเขตอันตรายเราในฐานะผู้ชายอกต่ำตัวจะต้องช่วยเหลือผู้หญิงสิลุงถ้าปนันเราต้องลักยิงกว่าตรงนี้ดีวะบางทีมันอาจจะไม่พามาทางนี้และผู้หญิงจะไม่ปลอดภัยไปช่วยผู้หญิงมาตะลงไปช่วยผู้หญิงกันหน่อยมาเข้ามาใกล้จำได้ว่าเป็นน้องชายถูกชุดกล้าด้วยน้ำมือก็นายมาดนลูกชายเศรษฐีกำพลพ่อค้าใหญ่บ้านมหาการมันมีอาวุธที่แหลมคมก็มาจิ้มแทงลงบนดวงใจของเสืออุทัยเมื่อเห็นน้องสาวถูกตกอาวุธออกจากฝักโดยไม่ทันรู้ตัวแล้วก็เล็งไปที่เรือนร่างของนายมาดนทันทีมาดนผู้ชายใจปัดมึงดูถูกผู้หญิงจนเกินไปมึงมีน้องสาวแต่เสืออุทัยไม่เคยทำตัวน้องสาวกับมึงแบบนี้หรอกมึงทำตัวน้องสาวกูได้กูฆ่ามึงได้ตายซะเถิดมาดนถ้าจะยิงสุ่มตีสุ่มมากกลัวว่าจะถูกน้องสาวฝีมือที่แม่นยำเล็งไปที่เรือนร่างของมาดนแต่กระสุนพลาดเป้าหมายไปแล้วเพราะเป็นห่วงชีวิตของน้องถ้าไม่กระสุนไปถูกที่ต้นแขนของมาดนจนแขนทะลุมาดนรู้ดีว่ามีผู้มาช่วยเหลือดวงแขวางผู้หญิงแล้วก็วิ่งหลบหลีกไปทันทีวิ่งไปไหนอะมาดนไอ้ที่เคยกูถูกยิงแล้วมีผู้มาช่วยเหลือไอ้ดวงแขแล้วแขนกูทะลุไอ้แล้วไอ้ดวงแขกูทิ้งมันไปแล้วปล่อยมันแล้วที่พากูหลบหนีแล้วไอ้ที่กูเจ็บเต็มทนแล้วมาเน็ตอยู่ไหนไม่รู้มันก็ติดตามแหงมึงพากูหนีไปก่อนเดียดิถ้ามันไปแล้วดวงแขมาหาพี่ทางนี้พี่โอ้พี่รู้อันต้องด้วยกันต้องตัวมากไม่ต้องกลัวหรอกใครตกใจเลยเถอะดวงแขที่มาช่วยทะเลกลางเนื้อที่มาสายเลยน้องไม่สายหรอกค่ะที่มาจากไหนเดี๋ยวพี่จะบอกให้เข้าใจว่ามาจากไหนอย่าวิ่งมันเก่งจริงอย่าวิ่งมาฟันอยู่เลยอย่าไปย่อพอลุงอย่าไปย่อมาไหนผมมาช่วยเหลือผู้หญิงไปแก้ปัญหาคุณตันหมูจัดตายนะกลับหลังเลยลุงเฮ้ยตาลุงไปไม่ได้ไฟแดงอย่าหลวงพ่อผมกลัวแล้วหลวงพ่ออย่าทำผมสิหลวงพ่ออย่าเลยผมกลัวหลวงพ่อแล้วผมหมดกระสุนแล้วนะหลวงพ่ออันแล้วกูยอมมึงแล้วผมทำไมมึงมัดหลวงพ่ออยู่นั่นเหรอนี่อย่าหลวงพ่อโอ้ยหลวงพ่อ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 ควันพองกันตัวกูนี่เว
พื่อไม่เคยตายไอ้เปรตนี่ตัวกตินี่ลาบทำไมโรจะกันดีวะเพื่อก็ว่าบ่อย่ายิงไม่หยุดกลัวเลวลูกทุ่นมีป่ามาทักจีพายมึงยิงกับปืนสั้นกูอยากก้าวแขมันเลยเพื่อประมัดเลือกทุ่นได้พ้นมึงเทียบลมมันพ้นทกเนี่ยว่ามีตายอยู่เนี่ยยิ่งกันลุยแต่แกทุ่มไม่ไปลักไอ้พวกเปรตฮะแกมาลักเด็กในวัดจาตูบาทที่ป้าเด็กไม่วัดมาทำไม่ดีไม่ได้วัดถ้าไปกัดเต็มดังดิมือนี่ก่อนไปวัดวันในกัดเต็มหัวพุทธใกล้นี่หูกัดนี่พุทธจะมือร้อนตายห้องมันไม่รู้ด้วยกันว่าพระนี่ก็กล้าคนเป็นนี่ใจอย่าลุกลำนี้ตายเลยปะนั้นคุณไม่รู้ที่อ๋อนี่กูทำแบบนี้ทำไม่ถูกเลยลุงละไม่ถูกเพื่ออะไรพวกควันเนียนพึ่เลยหรอยังไม่ถูกแล้วจากลุงลำนี่จั่วจริงกว่าเราเป็นปลาลุงลำว่าคุณมาทำแบบนี้แล้วคุณนี่ทำทุกเพื่อนี่ก็เดียวกับปลาคล้องเดียวแต่ตายแต่ตัวมิ้นไม่ตั้งคล้องนี่ปลาในวัดเราพยายามสร้างแต่ความดีก็ดีตายคุณมาสร้างความชั่วเพียงลงเดียววัดมหารามมันจะต้องเพิ่มไปปลาตัวคนมันจะต้องเตี้ยจากคุณได้เลี้ยวนี่ลงรับตับวันนี้เลี้ยวมากโอ้ในควันอยู่เลยมาไฟลงแล้วมันควันเนี่ยจะกลับลาวที่บาจ่าจีน่าไปที่แล้วผมเล่นดีนี่เล่นดีกำเล่นกันเนียนบ้านเลยแล้วบอกมาจีน่าผมว่าคุณทำปันดีทำไม่ถูกนี่คำแรกไงเรียบร้อยเลยจ้อยคุณพี่น้องมาเดือดตานี้ก็ว่าไม่ตายว่าอย่ายิงผมยิงไม่ยุดแล้วควันแดนเดียนไม่ได้ว่าไปแฮมโรแต่ท่านว่ากูได้กล้องบวชไม่ตัดลูกฟันสักการะควันแรงนักตีจริงน่าดูเลยทีนี้ละร่างติดกี่ปีกำติดไปดิไอ้หนังสือพิมพ์ผัดว่าตัวเต้าดิว่าปลาฆ่าคนตายไม่เคยดับข้าวทีนี่เจ้าผักเนื้อนุปลาฆ่าปลากันหนังสือพิมพ์ลงมาจริงว่าวัดกันแต่นี่ปลาฆ่าคนติดกี่ปีกำติดไปดิแต่ตอนกับมันยิงปลาเลยถ้าเกิดไม่จับเหมือนกันล่ะได้จับท่านเลยกันคุณควันเนียนแล้วจริงก็แล้วทีนี้นู่นหนองล่วงดารินก็มาแล้วที่อันนั้นนุ๊กกับเจ้าไก่มานี่พวกไม่เคี้ยวนี่กันฟันลงไปเลยตำพรื้มแล้วนี่ใครทำอะไรมันละหลวงป้องกันตัวครับป้องกันเอาตายเจ้าเหรอป้องกันลืมตัวไปนี่ครับหลวงทองได้ป้องกันบ้างไหมไม่กับตอนนี้ผมมาตึงลงล่ำป้องกันเนียนปึ๊ดแล้วมาตัดในป้องกันเราเป็นพระนั้นหลวงล้ำกับผมรู้แล้วแล้วทีนี้จะทำยังไงไม่รู้ว่าซื้อกันแล้วควันไปแล้วผมแรกไม่ถูกแล้วท่านอาจารย์ก็มาแล้วทีนี้เนี่ยอาจารย์มาน่าดูเลยกับเจ้าไก่มานี่ผมไม่เกี่ยวนะยายตำรวจมาทิ้งเดียวนี่ตำรวจมารุมจับเอาจริงกันกูเดินมาผมไม่ทนนายพาไปไหนแล้วฮะจับจัวจริงพวกนี้เด็กไปอยู่ในวัดนี่อย่างหลากได้นี่แต่ตอนนี้ตายอันนี้กินกลานี่ให้ใจมันเลยใครใส่มันละหลวงดารินหลวงล้ำปันป้องกันตัวกับท่านอาจารย์ก็เลยหลวงล้ำนี่ป้องกันเอาเพื่อให้ตายเถอะนะนี่อาจารย์เนี่ยพูดพุทธปากไปคำนึงแบบพวกบ้านตอนนี้เป็นหลักยิ่งในวันต้องตายโอ้เริ่มตายจริงแต่ว่าเด้แล้วนี่ว่าเพื่อกันละลูกล้ำทีนี้ครับที่ว่าเพื่อกันละว่าเพื่อกันมาพร้อมที่หงเลยก็ทั่วได้ผลได้สักเสียงเลยแล้วนั่นก็ผลตายลงแล้ว
ว่าไม่เคยนัดอีตรวจแล้วเห็นว่าพี่มาหยาดตัวว่าไม่ได้ตังคิดว่าเรามาทบทวนความจำได้ใช่ไหมล่ะตรวจตำบุญจะมั่งไงที่อิมพลูเด้อตอนนี้ก็ผมมีเป็นเจ้าป่าไปเองในฐานะที่ผมในควันมันแต่ว่าในเจ้าป่าไม้บาทเดียวกันแล้วยุ่งดีปกติแต่ล่วงล้ำนี่ทำไรไม่ปีโกรปึ๊ดนู่นลาดดอกแก้ป่าได้ใกล้มาเป็นยานะนู่นล่วงล้ำนู่นฮะนู่นชาวบ้านก็มากับจานเตี้ยล่วงล้ำป่าตบนี้ไปหลักสนเรื่องเดียวไปยายชาวบ้านก็เอ็นว่ามันตายแล้วหนึ่งรักหลักสนนั่นนั่นก็โดยอวดว่าเราได้ฆ่าคนพาไปตั้งมาดักทางมาตรงนั้นเลยโอ้ใจเลยเนี่ยวะฮะก็ว่าพาไปหลักสนให้พรปราณนี่กว่าขี้ยกเลยกล้าคนตายก็ต้องรับเลยนี่แต่ป่าจะไปหลักสนพิษจ้องกระตุงนะกล้าคนตายพิษอยู่แล้วกันนี่ปลาขี้ยกแล้วพิษแล้วนี่เราบอกเขาจะทำตรงมันดีว่าเราได้ฆ่าแล้วก็ไปติกาพี่นั่นหลวงพ่อกันแล้วก็หลวงพี่นาดินหลวงหลำแล้วก็หลวงทองไปทำความรู้จักต้นเสถิดนมัสการกับหลวงพ่อวัดดีเลยลูกเจอไรอะลูกผมเองมีนามอุทัยกับหลวงพ่อเป็นพี่ชายของลูกกะอ๋อพี่ชายรับดวงแก้ค่ะแล้วจะมาจากไหนอะลูกคืออย่างนี้ครับหลวงพ่อผมพร้อมลุงนุ้ยและลุงเต้งจมวิวธรรมชาติอยู่ในกลางป่าได้ยินเสียงปืนดังมากเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่จะต้องตอบเกิดอารมณ์วูบที่มันดูถูกน้องสาวของผมเลยยิงปืนไปดึงนัดถูกที่ต้นแขนของมันทะลุมันก็วางน้องสาวของผมเลยวิ่งหนีไปด้วยครับหลวงพ่อโอ้วาดหน้าอาจารย์หลวงก็ติดจะมาช่วยน้องสาวของเจ้าตันแต่จริงน้องสาวของเจ้าจะต้องอันตรายเพราะพวกเรานี่เป็นปลาทำไรมันไม่ได้คนหนึ่งลากคนหนึ่งยิงสกัดไว้แล้วศพนี้กูและควันเราเดี๋ยวใช้เยอะไม่รู้ใครท่าไม่ได้หรือไหมมันต้องท่ามาจ้องมันเกิดควันนั่นแหละต้องไล่เหลืองลวกล้ำนี่ลวกล้ำเราก็ควันเราเดี๋ยวใช้รอยตัวนั้นมันยิงไม่ยุดกันนี่ลวกล้ำแกโมโหแรงคุณบอกแล้วลองต้องว่าผมตื้อขาตากลางหกขาดไม่จะบอกลุงแล้วลุงก็ไปในวัดบางอารามแล้วได้ลุงนุ้ยลุงเสงเจ้าแล้วลุงทั้งสองคนก็มาทำความรู้จักกับหลวงพ่อด้วยเถอะวันนี้เลยกับท่านอาจารย์วันนี้เลยลูกเจอเรือผมเจอเองกับหนังตลกวันนี้กับท่านอาจารย์กับวันนี้เลยลูกเจอเรือผมเจอนุ่ยกับหนังตลกมึงหนังลังดิตาเต็มพลาดจะได้ก็ไม่รู้วันตั้งไว้ตั้งลังกูวันดูหนังจัดโตจริงกว่าล่วงกันกว่าป้าควันวนเป็นเกลียวชาติตู้ก็เหมือนมอบกูกันกูเล่นควางแกต้องงานกว้างต้องงานกว้างกูเอาอย่าไปโยพอลุกจะยึดตั้นลงกินหัวมากูตั้งหัวมาแต่ไหนหัวมาช่วยเลือกผู้หญิงไปพรยากูตันโมโหกูนั่นเล่นมาปมมึงให้กูว่ากลับหลังนั้นไปไม่ได้ไฟแดงนั่นคือคำว่าไฟแดงอันตรายชัดต้นจริงปลายแล้วกับปลายได้อยู่มากับพวกอินเฟกควันอยู่ในลงต้องไปอ้อมดูควันนักรบกันแล้วดิปุดเซ่อไปทำมันแกตาลายอยู่ที่นี่ได้ลูกวันนี้มันยุ่งยากแต่ลูกก็ไปในวัดเราคนก็มาแต่แรกลาดดวงแก้นี่หลวงพ่อว่าจะให้บวชชีเดี๋ยวนี้พอปีใจของเจ้าเลวแล้วนะอย่าบวชแล้วเลยกลับไปบ้านก็ปีใจแล้วนะครับคนจะพาน้องสาวกลับบ้านดีกับหลวงพ่อหลวงก็คณีวัดเราวันนี้คนมาตั้งพระในวัดเราวันนี้ยุ่งไม่ได้เลยจำเป็นจะต้องฝึกวัดอาจารย์ฝึกกันไหมอาจารย์ฝึกไม่ได้เพราะอาจารย์ดูตัวอาจารย์ดีว่าอาจารย์ไม่มีความผิดผมพูดวันนั้นไม่ถูกพูดเราเองว่าไม่มีความผิดแต่คนอื่นก็พูดได้น้องรุ่นล่วงอะไรพิษแค่ไหนลองต้องพิษแค่ไหนพิษแต่พ้องนี่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ควันนะคนนึงแต่ก็ยุ่งไม่ได้วันนี้ฝึกวัดล่วงอะไรก็อย่าหน่อยใจอย่าเสียใจลูกต้องก็อย่าเสียใจถ้าขึ้นอยู่ต่อไปในวัดหน้าเรื่องใดก็มาเพิ่มยุ่งเยอะเลยวัดบางอารามอาจารย์จะสร้างความสงบแต่เพียงผู้เดียวถ้าขึ้นอยู่กันแบบนี้ต่อไปในวัดหน้าวัดอาจารย์อย่าว่าแต่คนอีก9แต่พี่ก็ไม่รู้เขาอย่าเสียใจหลวงนะผมไม่เสียใจเลยไม่น้อยใจหรอกครับอาจารย์
หลวงพ่อก็อย่าเสียใจผมไม่เสียใจอาจารย์นะจำเป็นอาจารย์จะต้องทึกได้ทึกต่อได้ทึกต่อเดียวแต่ทึกกี่ไหนไปทึกกี่วันแต่กันทึกแต่นี้ไม่ได้ว่าทึกกี่นี้ก็ได้ไปผ่าผ้ามาได้ก็ผมมากันลงเลยอยู่ที่ไหนไม่ตายแกล้งก็หนูอะไรนี่กันอยู่ไหนบ้านเหมือนกันก็มากันลงเลยไปคนง่ายไปเลยไม่รู้ได้ยินไหมอย่าเสียใจอย่าน้อยใจหลงลุ่นจำเป็นอาจารย์จะต้องทึกไงต้องขึ้นอยู่ต่อไปในวันข้างหน้านี่มันลำบากเรื่องมันร้อนก็มาทุกเรื่องเลยหลงผมไม่น้อยใจและไม่เสียใจหรอกท่านอาจารย์ถึงเราจะไม่รู้ข้อใครข้อใครผมพามันตั้งไว้ของนี่เลยถ้าประธานนั้นได้เรียบร้อยอาจารย์นี่สักไงแล้วตั้งอาจารย์จะทำการและได้หน่วยเด็ดแล้วตั้งอาจารย์จะทำการในติดโจกลองติดอยู่ไม่ได้แล้วหน่วยปลอมมันได้ไปข้างหน้าล่วงล้ำเนินตั้งใจไปกลับมาแม่ป่าฟ้ามาตั้งไว้ไปอาจารย์ปลาสามซี่นั่งกันตายไม่ลุกล้าอาจารย์ในสินาระบากันปลาตั้งสามคอยว่าตามความอาจารย์พอสักแล้วต้องผ่านมากาดกันพระนรินทร์น้อยใจออกไปเปลือกฟ้าพระนรินทร์หายใจออกไปเปลืองฟ้ามาฝ่าบนจากปราจากฟ้าละกับกาสู้ตีสะตันมาผ่านวดปวดใจได้ตั้งนานบิดได้ตามมันนาตามดิตานีคอยอ้อนบนหากันนักนะเพราะต่างเป็นบ่วงง่วลูนะตีกรุงสิงยามป้อมปราจากประเทศกาตานีบวชที่วัดสันตาจี3 ปีกว่าลาติกาบทนำคำนับรับกาสุวรรณานี่แหละลูกเรียกว่าอย่าน้อยเนื้อเสียใจครั้งแรกกว่าใจบอกว่าจะมาบวชได้สัก1 พรรษาจนกระทั่งวันไหน3 พรรษาเสื้อผ้างาพรกับกว่าใจเตรียมมาพรมแล้วปุ้มละลูกป้ามาแต่ไหนอยากกว่าใจเขาเรียกกันว่าผมปลอมหรือบางคนก็เรียกกันว่าวิกละกันโอ้นี่เลยสมัยที่เจริญแม่เอ้ยซึ่งกบจากสาไม่มีใครรู้แต่ถ้าสมัยแต่แรกลูกซึ่งกบจากสาไม่อย่างน้อยเดี๋ยวว่าลานอยู่ต้อง3 เดือนยุคนี้สมัยนี้มีข้องปลอมทำได้ดีจริงๆแต่ในดวงทองกันยังไม่ตัดตีในอันน้องไปกันไม่ยิงมาแล้ววันนี้กับท่านอาจารย์วันนี้แหละมดกับอาจารย์อยากสู้แล้วป้องคือมดหยดทอง100 ปีเต็มกันเลยอาจารย์เป็นทางการใส่จิตดักษาความปลอดภัยของกว่าใจแต่ในมูล้ำให้ท่านนั่งที่มูฮะสุขใจคุ้มค่ากับเวลาพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศพันไม้ดอกไม้ประดับสระน้ำน้อยใหญ่ที่นี่สิครับบ่อโพรีสอร์ทอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารเลิศรสแกงป่าอาหารพื้นบ้านคั่วกลิ้งอาหารซีฟู้ดกุ้งหอยปูปลาสดจากทะเลมีพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดบริการห้องพักห้องธรรมดา VIP ร่วมประชุมสัมมนาในราคาที่ถูกที่สุดบ่อโพรีสอร์ทถนนอ้อมข่ายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบริหารงานโดยลุงยุทธชูใหม่บ่อโพรีสอร์ทบริการอ่อนหวานบริการประทับใจชัดร้อยใจเกือบใจเกลือก็อย่ารอยมาทำตายออกเดินความลงเลยก็เก๊กไม่ได้หนุ่มตีผมจะปิดใหญ่ปิดโตอย่างนี้เดียวลูล่าเดี๋ยวก็เก๊กกันนู่กัดมัดเลวว่าเดี๋ยวผมเก่งในก็ไม้ทิพรูดไม่ขึ้นติดยิกยักเลยมันคุณหนุ่มกับเก่งไว้ในอกไข่ไว้นอกเดินนั่นเลยนะวันนี้ก็ท่านอาจารย์วันนี้แล้วโตอาจารย์อยากพ้นโตแล้ว
ผมมูล่ำ14เต็มกันแล้วปีหน้าได้10โตแล้วปีหน้านู้นหลาได้11ปีหน้านู้นหลาได้จ้าปีหน้านู้นหลาได้นายรอยกันมดทองพอดีปะยิกแก้ตัวปนั้นเดียวตอนนี้คุณเลือนก็ตุกี้ดาวมันว่าบาพุ่งไม่พุดขึ้นมั้งหมกพุดไม่ถอกขึ้นมั้งเลยครับเอาหนึ่งว่างั้นคุณตายเดียวคิดได้เผื่อน่ะเก่งๆไปมวกนี่ก็ทำไปตุกรุนเหมือนกันนะก็ทำไปทั้งหัวอะไรหัวใหญ่แล้วไม่ต้องห่วงมั้ยที่นี่ฟ้าใจนำฟ้าต่างงานกลับกระทุ่มเมืองล้านดวงแก้ไปกับผีใจกลับไปบ้านอาจารย์นี่จำเป็นจะต้องกลับวัดก่อนหลวงพ่อบอกว่าจะไปจับลังเลยถ้างั้นนิมนต์เลยกับท่านอาจารย์นิมนต์เลยกับท่านอาจารย์มนต์เลยอาจารย์อยู่กันนานๆพอจากกันเท่าวันว่างไปหมดดิหนูว่ากองใจกันมั่งไม่ปักดังกันนี่หลวงพ่อกลับก่อนเลยล้านนิมนต์เลยกับหลวงพ่อนิมนต์เลยกับหลวงพ่อมนต์เลยกับท่านอาจารย์มนต์เลยกับกลับก่อนล้านทุกคนที่ดวงแกจะเข้ามาในก่อนดิว่ายังไงแล้วกับป้าชายฉันจะถามดวงแกว่าดวงแกต้องการจะติดตามคดีเรื่องนี้หรือเปล่าล่ะคดีเรื่องไหนคะในเรื่องนายมาดนเนี่ยลูกชายเศรษฐีกำพลที่จุดกล้าเธอออกจากวัดเอาเรื่องก็ไหมมันจะคิดว่าจะติดตามคดีเรื่องนี้แล้วจะเอาเรื่องกับนายมาดนค่ะจับมันใส่คุกใส่ตารางให้ได้เพราะดูถูกมันฉันมากถ้าเธอคิดจะเอาเรื่องกับนายมาดนฉันจะเป็นฝ่ายโจทย์ให้กับเธอเองและฉันจะจับนายมาดนใส่คุกใส่ตารางเองเพราะฉันเป็นผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ว่ามันดูถูกเธอชัดๆแต่ดวงแขเธอจะอยู่กลับไปอยู่ที่บ้านไม่ได้นะนายมาดนเศรษฐีกำพลมันมีสมัครพรรคพวกมากเพราะว่าเธอจะไม่ปลอดภัยเธอจะมีอันตรายฉันจะพาเธอเข้าไปอยู่ในตัวเมืองกับฉันแต่ฉันรู้ดีว่าเธอต้องการจะศึกษาแล้วเรียนต่อแต่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองฉันนี่แหละจะเป็นผู้ส่งเสียให้เธอศึกษาแล้วเรียนต่อหรือคุณอุทัยคุณจะว่าไงเลยเมื่อผมช่วยเหลือน้องสาวของคุณแบบนี้ไม่มีสิ่งอะไรหรอกครับป้าชายที่จะตอบแทนในคุ้มค่าที่ป้าชายเมตตาสงสารน้องสาวผมแบบนี้ผมอยากจะส่งเสียให้น้องสาวศึกษาเราเรียนแต่ผมไม่มีทุนเมื่อป้าชายเมตตาอย่างนี้เป็นพระคุณต่อน้องสาวของผมมากถ้างั้นดวงแขไปกับฉันเดี๋ยวนี้ไปเถอะน้องไปอยู่กับป้าชายศึกษาเราเรียนต่อป้าชายก็เมตตาสงสารเธอแล้วพี่บอกพ่อแม่ด้วยนะบอกว่าไงบอกว่าไม่กี่วันน้องจะกลับไปบ้านค่ะอ้าวแล้วเธอจะรีบร้อนกลับไปทำไมน้องเป็นห่วงถึงพ่อและแม่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อแม่พี่มีทั้งคนแล้วชีวิตของพี่เลี้ยงพ่อและเลี้ยงแม่รอดให้น้องอุตส่าห์พยายามศึกษาเรียนเถอะพี่จะบอกพ่อและบอกแม่ว่าป้าชายเมตตาสงสารจุบเลี้ยงเธอและส่งเสียให้เธอศึกษาเรียนเมื่อพ่อและแม่ได้รับข่าวอย่างนี้พ่อและแม่จะต้องปลื้มใจไปแต่น้องนะจะอย่าดื้อเลยนะพี่จะต้องกลับไปบ้านนะพี่นะพี่กลับไปบ้านไปสิดวงแขน้องลาก่อนนะพี่ขอให้น้องของพี่โชคดีเถอะเช่นเดียวกันจ้ะพี่ลาก่อนที่จะลุงเพ่งไปแล้วล่ะตั้งใจเรียนให้ดีแล้วเรียนให้ได้เป็นครูละคนในบ้านเราค่ะลาก่อนจ้ะลุงนุ้ยไปแล้วล่ะตั้งใจเรียนให้ได้เป็นนางยาบ้านละคนนี่แล้วนะไปอยู่ในเมืองเวลากลับไปบ้านนั้นเจอกล้องในเมืองไปควักลุงมั่งแล้วนะลุงเพ่งจะลุงนุ้ยจะเอาอะไรล่ะตั้งใจให้ได้กล้องในเมืองลุงนุ้ยเอาเปียลูกโป่งลุงนุ้ยเอาแต่เป็นกล้องในเมืองค่ะลาก่อนจ้ะพี่ไปเถอะน้องของพี่ขยันศึกษาสักหน่อยนะน้องค่ะพี่กลับไปบ้านพี่จะต้องกลับไปบ้านไปที่กับป้าชายไปที่ดวงแขนลาก่อนที่กับคุณอุทัยเชิญที่ครับฝากน้องสาวของผมด้วยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไปหมู่และหมวดลาก่อนและประพงษ์นะทุกคนแล้วเกี่ยวกับคอยพบกันแล้วฝากน้องสาวของผมด้วยนะครับหมวดแต่ไม่ต้องฝากแล้วกันป้าชายรับภาระก็พอนั้นเร็วลาดดอกแก้ศึกษาเราเรียนไปถึงไหนหรอไปเมืองนอกเมืองหน้าก็รับรองว่าป้าชายต้องจะนุ่มแล้วอย่าประวัติหน้าจานแล้วลาดดอกแก้เชิญที่กับหมวดไปแล้วกับหมวดขอพบกันแล้วประพงษ์นะเชิญแล้วกับหมวดไปหมดไปก่อนประพงษ์นะเชิญที่กับหมู่ฝากน้องสาวของผมด้วยนะหมู่นะถ้าปักคว้าไร่ลาวเราลาดดอกแก้แต่ก็ได้กูเป็นปลากูอย่างควันตายเลยเคยมาเปรตก็มันเหมือนได้ขนมดีตายไปไปก่อนประพงษ์ก็ทุกคนแล้วไปพบกันแล้วไม่ไปมั้งเชิญแล้วกับหมู่ตื้อปืนนะพอกูตานจับพวกเขาว่างโอ้มันจะโดนด้วยเน้นแต่ปากควันยิกควันอยู่ใส่กับไม่ตาตัวกับปืนน่ะเดี๋ยวใจยิกได้มันกันกับตาได้บอกเรามันหลุกไม้ด้วยนะมันจะป้ายอยู่ใส่อะไรกูมาบวชตั้งกล้ามปีเลยนี่มาป้ามามั่งไม่หลุกปืนป้ามากองลุยเดี๋ยวกูแปรดำมีเด็กแม่ใส่กันเล่นเป็นหลุกปืนเด็กลงเป็นตังกูมาไม่ตังกูลงเป็นหลุกปืนแล้ว
แปลคุณการน้อยจิ้มน้อยการน้อยจิ้มน้อยจ้าลงป่าไปทำเปรได้เด็กกันจะไปเปรอยู่บอกเรานี่ทำไมจะกองล่วงเล่นได้แหลมกันแล้วบอกมันจุดนั้นช่วยมุนนั้นช่วยเนี่ยจุดตายแหละจุดนี้แต่เดินในป่าวันนี้จุดเกี้ยววันนั้นแตงเงมูกูแตงวัดตู้เดียวนี่แบบปันตู้ก็กูปลดทอดตังเอาวัดตู้ในโจนเดินเหลือจุดเกี้ยววันนี้ก็ไปไม่กี่ไร่โป้งกันนอนเกี้ยวมันตุ้มทอมอยู่ดันกลมลงกันดันไปก่อนไปพอนะไปพบกันแล้วนะเชิญเลยกับมูโยนกันแล้วไม่ไหวมั้งหัวเล็กๆตัวเต้าๆก็ไม่ใส่หมูล้ำนะบอกเลยละคนนะบายบายอ่ะบายบายทุกคนนะบายบายอ่ะลูกเล่นจังมูนี่แต่มันจะอยู่กับเรายับนุกเหมือนกันนะมูนี่เราสบายใจแล้วที่จะลุงน้องสาวของเราเข้าไปอยู่ในเมืองป้าชายก็เมตตาสงสารส่งเสียให้น้องสาวของเราได้ศึกษาเราเรียนต่อไปในวันข้างหน้าน้องสาวของเราคงจะมีความสุขพี่ชายของเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าเป็นนายไปแล้วแต่เราสิลุงยังเป็นเสือเป็นโจรไม่ได้ตำรวจกับจ้างมันเราจะเป็นอะไรก็ไม่ว่าขอให้พี่น้องของเราทุกๆคนมีความสุขกันแล้วกันเราจะต้องรับภาระเลี้ยงพ่อแม่ป้าชายก็บอกว่าก็จะจับนายมาดนลูกชายเศรษฐีกำพลที่ชุดฆ่าน้องสาวของเราจากวัดก็จะจับมันใส่คุกใส่ตารางสงสารมันนะลุงนายมาดนอย่าให้มันติดคุกเลยแล้วตำรวจเราไปฆ่าตัวเองดีกว่าเพราะนั้นเลยร้อยเอ้ยดูมันติดร่างมันทุกท่านมันทรมานไปฆ่าได้ดีว่าน้องสาวของเราก็ปลอดภัยแล้วไอ้มาดนในพวกเศรษฐีกำพลมีกี่คนมาที่ลุงไปฆ่าที่หมดถ้าพนันนกยิงไอ้ตามนี้เราแกล้งสบายใจที่น้องไปเราแกล้งสบายใจที่น้องสาวไปอยู่กับป้าจันน้องสาวปีทุกกายที่สบายดีนักนะยังแต่ปีต้องมุกแนวแป๊บๆมาอยากจะเก่งจะกล้าสมใจซื้อบ้านนายมานนคนชั่วไรมาชั่วจ่าจะมากมายไว้ว่าไรมุกแนวแป๊บตั้งระว่างไฟติดตั้งสิ้นใจติดตามก้าได้มานน
กินจนตัวตื้อก็มีจานังเจ้านายคิดว่างานในทางการไม่ได้บ้างอากิจคนสุดสีใสในความหมายโจรมีมาแต่ทำไมโจรมันอยู่ได้เราเลี้ยงไว้เป็นครอบครัวพันถ้าเราจะปลาไปกว้างทางอากินเรื่องตั้งสิ้นตับลอยใบคงจะย้ายมาคนที่ตายคนใดกล้ารากันคนตายนั้นไม่ก็บอกว่าผมไม่พอใจการอยู่แย่กินปลากันนาดุดใกล้ชาโตจะลามันทางไหนการปราบคนบักดีอยู่ตีใจอาจว่าใส่กากันได้เพราะมาไม่เมตตาเรายอมตายมีเลี้ยงไว้เป็นคนชั่วเขาเลี้ยงไว้เพื่อความชั่วก็ดีชั่วนักนะเราตุกซ้ำทับเราน้องชายได้ชั่วจ้าอาจนันนาผมจะปลาไม่ดับไปตายเป็นตายจะไม่เลี้ยงไว้เป็นคนชั่ววันนี้ข้าพเจ้าอยากจะดื่มให้มันเมาแล้วจะได้ลืมของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะข้าน้อยใจข้าเสียใจทั้งหลายอย่างประการแรกเสียใจน้องชายของเราจะต้องกลับมาเป็นเสือเป็นโจรพี่เป็นผู้ที่รักษากฎหมายแต่น้องจะต้องทำลายพี่เป็นเจ้าทำหน้าที่ตำรวจปราบโจรผู้ร้ายแต่น้องชายของเราจะต้องเป็นเสือเป็นโจรเหยียบหน้าเหยียบตาพี่น้อยใจจริงๆดิครับหมูประการที่สองข้าพเจ้าอันนี้ไม่ไหวนะหมดนะแต่ต้องคลานแน่เชื่อผมเถอะดื่มแค่นี้กลับไปถึงบ้านเมียมันต้องด่าอีกผมเมาครั้งใดกลับไปถึงบ้านเมียมันด่าทุกทีปัญหานี้ยังแก้ไม่ตกไอ้เรื่องกลัวเมียแพ้เมียเนี่ยอย่าพูดสิหมู่ในเรื่องเมียผมไม่พอใจหรอกผมรักบุญราตรีมากหล่อนจะต้องแต่งงานกับนายมาดลวันที่หล่อนแต่งงานกับนายมาดลวันนั้นเป็นวันที่หมวดพิชัยจะต้องฆ่าคนงานมงคลสมรสระหว่างนายมาดลกับบุญราตรีมันจะต้องเกิดขึ้นมาไม่ได้เป็นขึ้นไม่ได้หมวดทำอย่างนั้นไม่ถูกหรอกครับหมวดเราเป็นผู้ที่รักษากฎหมายแล้วเราจะไปทำลายกฎหมายทั้งเองมันไม่ได้หรอกครับหมวดแต่จำนักบุญราตรีรักหล่อนมากฉันเคยให้คำสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าโลกนี้นอกจากบุญราตรีเพียงคนเดียวเลยฉันจะไม่แต่งงานกับใครหมวดพูดอย่างนั้นมันก็พูดไม่ถูกที่ครับหมวดแต่สมมติว่าบุญราตรีเธอตายด้วยนะแล้วหมวดจะแต่งงานกับใครหมวดไม่อยู่กันจนแก่เหรอไอ้เรื่องเธอตายมันก็เรื่องหนึ่งแต่เมื่อเธอยังมีชีวิตเธอจะแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้นอกจากฉันเพียงคนเดียวหมวดครับวันนี้หมวดรู้สึกว่าเมามากไปแล้วหมวดลืมแต่แล้วหรือกับท่านผู้กองสั่งให้เราได้ไปพบตอนเที่ยงนี่เวลาเท่าไหร่ละหมู่12 นาฬิกาตรงเลยครับหมวดถ้างั้นไปพบท่านเดี๋ยวนี้ว่าท่านมีกิจประสงค์จะธุระอะไรถ้างั้นเชิญในครับหมวดไปสิหมู่เราท่านผู้หมวดตะแบดกันท่านผู้กองคิดตัวเราท่านยังไม่รู้ตัวอะไรนำแป้หมูย่อยไปขาใส่ต้องไปตีตะบ้านผู้กอง
องนายกำพลเจ้าถูกมาร้องฟ้องเราผู้กองต้องจัดการการปราบปรามไอ้เสื้อใส่ลำโพงย้ายในอำเภอกาตะเมื่อเป็นนักเลงคนเกลียงก้ามซื่อว่าปีเป็นผู้มั่วดวดบัดความเรื่องลุกลามไปมากมายตีมันทำลายกันการมาควงเราผู้กองนี้ต้องช่วยเหลือให้ท่านเชื่อแน่นิ่งในสิ่งนั้นอันคนปิดเราจะไม่ข้อคอรับชันตัวก็ใส่ตัวมันนะคนนั้นไม่ดีเราจะปราบไปราบกาไปท่านเชื่อเตอความจริงมันเป็นอย่างนั้นสิท่านเศรษฐีให้ท่านเชื่อเถอะว่าผู้กองนี้ไม่เข้าด้วยช่วยเหลือใครทั้งสิ้นสำหรับคนผิดผมเชื่อในกับท่านผู้กองแต่ที่ผมช้ำใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่จับคนร้ายไม่ได้ฆ่ากันยิงกันทั่วบ้านทั่วเมืองหมดแล้วที่กับท่านผู้กองตัวอย่างท่านเห็นหรือเปล่าที่อำเภอเมืองของเราเนี่ยผู้ใหญ่จันตูก้าผมถูกยิงลูกชายผู้ใหญ่จันตูก้าลูกผมถูกยิงแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ทั้งที่รู้ตัวคนร้ายอยู่แล้วนี่กับท่านผู้กองท่านเศรษฐีไอ้เรื่องจับคนร้ายนี่คุณจะต้องเข้าใจเถอะด้วยว่าคนร้ายสมัยนี้มันมีอาวุธสำคัญและมีพรรคมีพวกนี่แหละสิ่งที่มันปราบกันยากมันผิดกับสมัยแต่ก่อนสมัยนี้ท่านคิดดูเถอะดีปืนผาหน้าไม้ทันสมัยเท่านั้นการปราบบุตรดังออกไปรบศึกแต่แล้วนี่เศรษฐีนี่แหละสิ่งที่เรามันปราบกันยากท่านผู้กองครับไม่ใช่จำพวกอาวุธที่ร้ายแรงเช่นนี้เช่นวัตถุระเบิดปืนสำคัญเนี่ยประชาชนหรือโจรผู้ร้ายมันพามาจากไหนเด้อครับท่านผู้กองทำไมที่ไม่ปราบรังก็มันซะล่ะหรือแผนการอะไรที่อยู่กับระบบนี้ปืนเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วท่านผู้กองเห็นหรือเปล่าปืนมากนะครับท่านมันฆ่ากันมากลึกลับเท่าไรอันตรายมากเท่านั้นเชื่อผมเถอะเศรษฐีท่านเข้าใจพูดดีแต่ท่านจะต้องเข้าใจด้วยว่าอาวุธที่สำคัญนะท่านรู้ไว้ด้วยที่มันมากขึ้นทุกวันก็เพราะอิทธิพลของพวกพ่อค้านายทุนลักลอบซื้อก็มาขายเพื่อผลกำไรฉันเป็นผู้กองไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นทำงานอยู่อย่างนี้ยังไม่พ้นประชาชนก็จะเกลียดชังเช่นกันเพราะการเข้าใจผิดของประชาชนคนที่เขาชั่วเขาก็ชั่วไปสิแต่ผู้กองนิมิตอย่างฉันไม่ชั่วหรอกฉันอยู่ที่ไหนไม่ได้มักจะถูกย้ายบ่อยๆเพราะผู้กองนิมิตไม่ชอบคนชั่วผู้กองนิมิตไม่เลี้ยงโจรไม่เข้าหานายทุนของเถื่อนของหนีฉันจับทั้งนั้นผู้กองนิมิตไม่เคยได้กินเงินอุดหนุนถอดของพวกพ่อค้านายทุนหรอกก็ทำได้ก็ทำไปเถอะแต่ผมไม่ทำเพราะผมรู้ความทุกข์ยากของประชาชนเดี๋ยวนี้บังเกิดโจรมากฆ่ากันมากสรุปแล้วเศรษฐีเข้าใจด้วยว่าเพราะของมันแพงมาจากสาเหตุนั้นท่านจะได้เราปราบให้ได้ตามใจของท่านเราทำไม่ได้เพราะฉันมองเห็นว่าตัวนายทุนเนี่ยมันเป็นสื่อของสงครามที่มันทำให้ยุ่งเราเท่าแต่รู้แต่จะปราบมันไม่ได้โจรลักวัวปล้นควายนี่มันปราบไม่ยากหรอกมันจะหมดในตัวของมันเองแต่นายทุนนี่แหละมันปราบยากเพราะมันเข้าถึงคนทุกระบบชั้นแต่การฆ่ากันมันก็ปราบไม่ยากเพราะเรารู้สาเหตุอยู่แล้วว่ามันมาจากไหนท่านเศรษฐีกลับไปก่อนเราจะจัดการกับเสืออุทัยและพรรคพวกให้กับท่านเศรษฐีเองผมจะขอบใจท่านผู้กองมากและจะรอคอยท่านผู้กองให้ปราบลาก่อนกับท่านผู้กองไปได้เข้ามาได้หมวดสวัสดีครับท่านผู้กองสวัสดีที่หมวดเข้ามาเถอะหมูสวัสดีครับท่านผู้กองสวัสดีหมูนี่จะว่ากันยังไงท่านผู้หมวดบ้านนายคำพลถูกปล้นถูกฆ่าเนี่ยนายผู้ใหญ่จันตายลูกชายผู้ใหญ่จันตายนายคำพลถูกยิงลูกชายนายคำพลถูกยิงท่านผู้กองครับจะได้ผมไปจับตัวมันมาให้เดี๋ยวนี้ก็ได้กับท่านผู้กองหรือว่าใจผมยิงทิ้งมันซะเลยก็ได้เลยครับท่านเดียวการฆ่าคนยิงคนน่ะมันทำไม่ยากหรอก แต่ความสงบหรือความบริสุทธิ์เนี่ยมันทำกันยากการปราบประชาชนมันปราบไม่ยากเพราะจิตส่วนลึกของเขาเกรงเขากลัวเจ้าหน้าที่หรือกลัวตกกฎหมายอยู่แล้วการที่เขาทำความผิดลงไปเราจะต้องรู้ซะเลยว่าเขาทำเพื่ออะไรบางคนทำเพื่อความเจ็บแค้นบางคนทำเพื่อความอดตายของลูกและเมียการเข้าไม่ถึงหัวใจคนเนี่ยมันปราบกันยากการที่ทำให้ปราบยากรู้ความผิดความชั่วของคนไม่ถึงหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเรา
เอาอำนาจเป็นข่มเหงน้ำใจของประชาชนทำด้วยความเมาไม้หรือโกรธแค้นเห็นแก่พรรคแก่พวกของตนจึงทำให้ประชาชนเกลียดชังนี่เป็นต้นเหตุประการที่สองเจ้าหน้าที่เราบางคนมักจะเข้าด้วยช่วยเหลือผู้กระทำความผิดโดยเห็นกับเงินกับทองเห็นกับพวกของตนประการที่สามเจ้าหน้าที่บางคนไม่ใช่ทุกคนมักจะรับจ้างพวกนายทุนเป็นลูกน้องพวกนายทุนสาเหตุมันมาอย่างนั้นจึงปราบกันยากการที่ปราบประชาชนไม่เกลียดชังเราปราบคนชั่วจริงๆทำผิดจริงๆอย่าเชื่อแต่ควายโจทย์มันให้การมันอาจจะมักมูลกันมาแต่ก่อนก็ได้อาจยกโทษใส่โทษกันก็ได้ถ้าเชื่อแต่โจทย์ทำเพื่อเงินอุดเดินถอดบ้านเมืองของเราสักวันหนึ่งมันจะต้องลุกขึ้นมาเป็นไฟเชื่อผู้กองเถอะเจ้าหน้าที่บางคนมองประชาชนเป็นศัตรูกันส่วนมากเสียกับความเมาไม้หรือได้รับคำยุคำยอนมาจากใครต่อใครจึงทำผิดถูกลงไปนี่สาเหตุที่ทำให้ประชาชนส่วนมากเกลียดชังฉันเองเป็นผู้กองไม่ได้แนะนำให้ลูกน้องเป็นเสือเป็นโจรเข้าใจไหมเข้าใจกับท่านเข้าใจกับท่านถ้างั้นเดินทางไปยังบ้านมหาการไปจับเสืออุทัยและพรรคพวกซึ่งเป็นน้องชายของคุณผมรู้ว่าน้องชายของคุณไม่ได้เป็นโจรขึ้นมาด้วยสันดานเป็นโจรขึ้นมาด้วยความโกรธแค้นแต่ฉันบอกว่าให้จับเป็นไม่ใช่จับตายเข้าใจหรือเปล่าหมวดเข้าใจกับท่านผู้กองถ้างั้นเดินทางไปพาน้องชายของคุณมาลาก่อนครับท่านไปเถอะให้โชคดีเราตั้งผู้กองสนุกน้อยออกปราบสอนได้ทำในหลักการแห่งส่วนที่หมวดปีใจก็ลามาทันทีรับหน้าที่พร้อมในหมู่เพื่อนผู้งานตั้งผู้กองความเป็นกองนี่แต่หมวดปีใจตั้งผู้กองฟ้าเป็นกองนี่แต่หมดปีใจก็ไม่ไว้ใจในสิ้นนี้มันเป็นแดนตีบนะเรายิงปราบจนยิงมาดุจจะขากันจะยกนิทานหมดปีใจไปตำบลเศรษฐีกำพลหลังจากเขากลับมาจากบ้านทุกผู้กองแล้วนับประมาณได้7 วันพอดีนั่งรอคอยให้เจ้าหน้าที่ปราบปรามเสืออุทัยแต่ยังไม่เป็นผลสำเร็จก็เลยมานั่งประชุมกันภายในบ้านโดยลับๆนายมาดลลูกชายนายดิ่งตลอดทั้งเสือหานพยายามก็ประชุมกันในเรื่องอะไรฟังต่อไปสักกัน